สวัสดีครับกลับมาพบกับ Uncle Gag ลุงกากล่าผีวันนี้ลุงจะพาพวกเราไปปลดล็อก Challenge สุดท้ายครับที่มีชื่อว่า Final Puzzle ซึ่ง Final Puzzle เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขในการทำตามเนื้อหาของมันที่บอกก็คือ you let the sweet pair hear the voice ซึ่งไออันเนี้ยมันคือต้องหาอะไรที่มันเป็นคู่กันมาครับแล้วให้มันได้ยินเสียงอันนี้แหละลุงต้องออกตัวก่อนเลยว่าลุงไปหาข้อมูลมาจากกลุ่มพวกCommunity Resident Evil 9 นะครับที่เป็นของต่างชาติแล้วเขาก็พยายามค้นหากันนะฮะจนสุดท้ายก็หาจนได้เดี๋ยวเราไปดูครับว่าทำยังไงสเต็ปที่1ครับให้เราไปที่ Inspection Room ก่อนคือไอ้พื้นที่ตรงนี้มันจะอยู่ชั้นใต้ดินของเจ้าตัวโรงพยาบาลนะครับให้เราลงมาชั้นใต้ดินเพื่อไปช่วยเอมิลี่เสร็จแล้วเนี่ยให้มาพื้นที่ตรงนี้ครับแล้วเราทำการเปิดโฟล์คลิฟต์แบบนี้แล้วมันก็จะมีไอ้ศพเนี่ยมันจะอยู่บนสายพานอย่างเงี้ยมันวิ่งไปนะครับให้เราไปถึงจุดสุดท้ายที่มันเป็นบ่อเลือดที่จะต้องส่งตัวอย่างลงไปตรงจุดเนี้ยหลายคนคงรู้แล้วว่าเขาให้ยืนรอ15นาทีลุงลองยืนรอ15นาทีอยู่3รอบครับเสียเวลาไป45นาทีไม่ได้อะไรเลยสุดท้ายครับก็มีวิธีหนึ่งคือลุงยืนนับตัวเลยครับตรงนี้มีที่เซฟแนะนำให้มาเซฟก่อนด้วยเพราะจะได้ไม่รอฟรีครับถ้าพลาดจะได้เริ่มตรงนี้เลยเซฟไว้นะครับเซฟ1แยกไว้เสร็จปุ๊บมายืนนับลุงใช้วิธีของลุงนับคือหย่อนลงไป115ตัวนับเฉพาะตัวที่ไม่ใส่ถุงดำนะเนี่ยตัวอย่างเงี้ยหย่อมลงไปอย่างเงี้ยหย่อมอะไรวะจอมอย่างเงี้ยนะเนี่ยจอมไม่นับนะครับลุงนับไว้115ตัวถามว่าทำไมต้อง115ตัวเพราะว่าในคอมมูนิตี้เองเขามีพูดถึง115ตัวลุงก็เลยมาไล่ดูครับเนี่ยปรากฏว่ามันมีบันทึกอันนึงครับที่บอกว่าต้องการเอาแซมเปิลมาสกัดเดี๋ยวดูนะมันจะมีอยู่นี่ครับต้องสกัดแซมเปิล 2.3 มิลลิลิตรจากเลือดนะครับที่เก็บได้ 524.3 ลิตรนะครับจากตัวอย่างที่ติดเชื้อจำนวน115ตัวอย่างครับลุงก็เลยไม่ยืนรอแล้วครับ15นาทีเพราะรอมาละ3รอบไม่ได้ผลนะฮะเล่นนับตัวเอาเลยครับพอเรานับครบแล้วไม่ว่าจะเป็นจำนวนนาที15นาทีตั้งเวลาไว้หรือจะนับมาแบบลุงก็ให้มาหมุนเจ้าล้อตัวนี้ครับเพื่อให้น้ำข้างล่างเนี้ยมันถูกเดรนออกคือให้น้ำมันดูดลงไปแล้วมันก็จะเหลือเป็นพื้นโล่งๆแล้วเราก็จะลงไปบู๊กับศพข้างล่างเนี่ยฮะจริงๆมันก็ไม่ศพหรอกมันก็เคยตัวอย่างที่มันมาทางสายพานเนี่ยแหละให้ลงไปครับตรงเนี้ยสำคัญมากนะครับลุงพลาดตรงนี้หลายครั้งมากคือห้ามฆ่านะครับไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามจะต้องให้เจ้าซอมบี้พวกนี้โดนบทเท่านั้นนะครับห้ามยิงตายให้เรายิงขาครับยิงขาได้ยิงขาแล้วไปทีบหัวอันนี้ได้ไม่เป็นไรแต่อย่ายิงขาขาดนะถ้ายิงขาขาดมันตายนะครับเพราะนั้นเนี่ยให้เรายิงเพื่อชะลอมันให้มันนั่งแล้วไปเตะก็ได้หรือยิงให้มันอยู่ใกล้ๆล้มอยู่ข้างหน้าเครื่องบดทำยังไงก็ได้อย่ายิงตายแค่นี้ง่ายแค่นี้เลยครับสังเกตดูลุงดีๆเนี่ยลุงจะยิงค่อยๆเจาะค่อยๆเจาะนะครับเพราะว่าปืนหลังๆเนี่ยปืนเราแรงต้องค่อยๆยิงนะเนี่ยให้มันย่ออย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าใช้ได้ครับผ่านหลังจากนั้นเราก็เดินเกมตามต่อปกติครับขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้แล้วก็ไปจัดการกับตัวนี้ครับโบะดึงสวิตช์ออกมาแล้วก็อย่าวิ่งงงแบบลุงอันนี้ลุงงงมันมืดให้ลงตรงนี้นะครับลงไปหลังจากนั้นให้เรากลับไปทางเดิมแล้วเดี๋ยวมันจะมีท่อนะครับที่เราจะต้องมุดท่อเข้าไปให้เรามุดท่อเข้าไปตรงนี้ครับแล้วมันจะเข้าคัตซีนสั้นๆทีนี้จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งของตรงนี้ครับให้สังเกตบทพูดของเกรซนะครับตอนที่เราเดรนน้ำออกปกติแล้วเกรซจะพูดว่า a lot of blood flowed out นะครับซึ่งอันนั้นถือว่าไม่สำเร็จถ้ามันสำเร็จมันจะต้องขึ้น2คำนี้คำใดคำหนึ่งครับคำแรก a torrent blood flowed out หรือ a ton of blood flowed out แบบที่ลุงได้เดี๋ยวสังเกตนะครับถ้ามันขึ้นคำนั้นแสดงว่าที่ผ่านมาขั้นตอนเมื่อกี้เราผ่านนี่ฮะ a ton of blood flowed out อันนี้คือได้แล้วครับเสร็จขั้นตอนแรกเรียบร้อยครับสเต็ปที่2ครับหลังจากที่เราช่วยเอมิลี่กลับมาแล้วเราจะกลับมาอยู่ในวอร์ดนะครับในโรงพยาบาลเอาเอมิลี่ไปนั่งรอในห้องเซฟก่อนให้เรามาที่เรสต์รูมครับห้องน้ำเราจะต้องไปห้องน้ำนี้
เพื่อกดชักโครกทั้งหมด8ครั้ง8ครั้งนะคือไอชักโครกเนี่ยเราจะกดตั้งแต่แรกก่อนจะลงไปชั้นใต้ดินก็ได้หรือเราจะมากดหลังจากที่ช่วยเอมิลี่แล้วก็ได้เหมือนกันครับแต่ขอให้กดทั้งหมด8ครั้งเพราะว่าในเนี้ยมันมีบอกอยู่ครับในไฟล์ของเกรสตั้งแต่ตอนเริ่มเกมมันมีคำใบ้อยู่เลข8อยู่ตรงมุมนั้นเห็นไหมฮะข้างผนังที่มีศพเมื่อกี้นั่นแหละครับเราต้องกดให้ได้8ครั้งครับก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีในส่วนนี้สเต็ปที่3ครับถ้าเราทำครบ2อย่างเรียบร้อยแล้วนะตอนเราหนีออกจากห้องทดลองครับมันจะมีถังเลือดขนาดใหญ่เนี่ยมันจะแตกนะครับถังเลือดใหญ่นี่มันแตกปุ๊บให้เราวิ่งไปขึ้นบันไดถูกไหมระหว่างเราวิ่งขึ้นบันไดเราจะเจอกับตุ๊กตาของมารีตกอยู่ตรงบันไดให้เราเก็บครับปกติมันจะไม่มีนะตุ๊กตามารีเนี่ยมันจะอยู่ในรังนะครับหลังจากเราเริ่มเกมรอบใหม่ซึ่งมันต้องถือไปคู่กับมือที่ขาดของมารีซึ่งเดี๋ยวลุงจะอธิบายในสเต็ปถัดไปนะครับผมถ้าทำสเต็ปที่บอกไปเมื่อกี้ครบหมดแล้วนะครับเราจะต้องเล่นเกมรอบนั้นให้จบเกมตามปกติเพราะว่ามือที่ขาดของมารีจะไม่อยู่ในรังในตอนเริ่มเกมใหม่เหมือนตุ๊กตาครับนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องวนกลับมาเล่นใหม่หมายความว่ารอบแรกเราต้องเล่นเพื่อให้ได้ตุ๊กตาก่อนพอได้ตุ๊กตาเสร็จเราเล่นให้จบเกมครับพอจบเกมเราเริ่มเกมอีกรอบนึงให้เราเล่นมาจนถึงจุดที่ลุงทำเป็นวิดีโอนี้ก็คือลงไปช่วยเอมิลี่กลับขึ้นมาแล้วก็มีฉากคัตซีนนะฮะที่เจ้าตัวเดอะเกิร์ลเนี่ยโดนลิฟต์ทับแขนขาดนะครับแล้วเราจะต้องเก็บมืออันนี้แหละเพื่อไปใช้กับตุ๊กตาเข้าใจแล้วใช่ไหมคือมันจะต้องเอารอบแรกเป็นตุ๊กตาก่อนแล้วตุ๊กตาเนี่ยเก็บมาได้แต่มือเก็บไม่ได้เพราะนั้นต้องมาเล่นซ้ำไปถึงจุดนี้เพื่อให้ได้มือมาแล้วเดี๋ยวเราถึงจะมีมือกับตุ๊กตาพร้อมกันนั่นเองครับหลังจากที่เราได้มือที่ขาดของมารีมาแล้วเอาเอมิลี่ไปนั่งพักตากแอร์ก่อนแล้วมาที่บลัดแลบครับมาที่เจ้าเครื่องบลัดแอนาไลเซอร์ตัวนี้เป็นเครื่องตรวจเลือดนะฮะเราได้มือของมารีมาใช่ไหมมือของมารีนี่แหละเราจะต้องทำพัซเซิลเล็กน้อยซึ่งง่ายมากครับดูตามลุงเลยก็ได้มันกดง่ายมากนี่ครับเราก็กดไปตามนี้ฮะปึ๊บเรียบร้อยเสร็จครับหลังจากนั้นมันจะมีข้อความว่ามาเล่นกันเถอะแล้วก็จะมีตัวอักษรขึ้นมาครับ GGC AAG AUA ACG UGU CAU ตัวอักษรเหล่านี้ก็คือคำใบ้ในการที่เราจะไปปลดล็อกชาเลนจ์สุดท้ายกันครับสเต็ปสุดท้ายสเต็ปที่6ครับกระเตงเอมิลี่ไปกับเราด้วยแต่อย่าลืมเอาตุ๊กตากับมือไปด้วยนะครับพกติดตัวไปด้วยมาที่ Lead Researcher Office เพื่อที่เราจะมาแก้พัซเซิลสุดท้ายกันแล้วครับให้ใส่ตามนี้ครับพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์พระจันทร์ดาวพระอาทิตย์พระจันทร์พระอาทิตย์พระจันทร์ดาวพระจันทร์พอใส่ครบเรียบร้อยครับก็เป็นการอันล็อกเนี่ยเรียบร้อยครับอันล็อกพัซเซิลได้แล้วครับเป็นปริศนาสุดท้ายของเกมนี้เลยครับที่ยากที่สุดลุงก็ต้องขอบคุณ Community Resident Evil ด้วยนะครับของต่างชาติที่เขาดันด้นพยายามค้นหากันจนได้นะครับเก่งมากๆเลยต้องยกเครดิตให้เขาเลยครับสำหรับสิ่งนี้ในความคิดเห็นของลุงรายละเอียดของชาเลนจ์นี้ลุงว่ามันคือ You let the sweet pair hear the voice อาจหมายความได้ว่าเราต้องเอา2สิ่งที่มารีทิ้งไว้มารวมกันนั่นก็คือตุ๊กตากับมือที่ขาดนะครับเพื่อจะแก้ปริศนาเสียงหัวเราะนั้นอาจจะเป็นเสียงหัวเราะแห่งความดีใจของมารีที่เราเล่นกับเขาสำเร็จก็เป็นได้ครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดของโค้ดแต่ละอย่างว่ามีที่มาที่ไปยังไงครับตัวอักษรที่เป็นคำใบ้จะมี4ตัวอักษรได้แก่ G U C และ A นะตัว G ครับเราเอามาจากเบอร์ที่ติดอยู่ตรงเครื่องทดสอบเลือดในห้องแลบครับที่บอกว่า G เท่ากับ150ล้านมันก็คือระยะห่างจากโลกกับพระอาทิตย์ครับ150ล้านกิโลเมตรตัวอักษร G จึงใช้แทนสัญลักษณ์พระอาทิตย์นั่นเองครับตัวอักษร U เราเอามาจากห้อง VIP Suite ก่อนจะลงไปแลบใต้ดินครับเมื่อเราไปที่นั่นเราจะเจอนาฬิกาทรายวางอยู่บนโต๊ะและเมื่อเราเทนาฬิกาทรายนะครับกับด้านมันปุ๊บทรายไหลมาปุ๊บเราจะเห็นตัวอักษร U เท่ากับ 380,000 ซึ่ง 380,000 เนี้ยก็คือระยะห่างจากโลกและดวงจันทร์ 380,000 กิโลเมตรเช่นกันครับตัวอักษร U จึงเอาไปใช้แทนสัญลักษณ์พระจันทร์นั่นเองตัวอักษร C ครับเราเอามาจากห้อง private lab ต่อจากที่เราได้นาฬิกาทรายเมื่อกี้แหละคือมันลงลิฟต์ลงมาข้างล่าง
เราไปถึงห้องนี้จะมีเขียนระบุในบันทึกบรรทัดสุดท้ายว่า c เท่ากับ 4.2 ly ly ก็คือ light year มันก็คือ 4.2 ปีแสงนะครับเป็นระยะทางระหว่างโลกถึงดาวแคระแดงดาวแคระแดงมีชื่อเรียกว่า Red Dwarf หรือว่า Proxima Centauri ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้ระบบสุริยะของเรามากที่สุดดังนั้นจึงเป็นสัญลักษณ์ของดาวครับและอักษรตัวสุดท้ายตัว A จะอยู่ช่วงที่เราเล่นเป็นลีออนครับหลังจากที่เรากำจัดไทแลนด์ไปแล้วเราจะเจอสนามบาสและมันจะมีหัวตุ๊กตาตัวนี้อยู่ให้เราเดินไปเตะหัวตุ๊กตาตัวนี้ให้เข้าห่วงนี่ครับเดินไปเตะให้มันเข้าห่วงค่อยๆเตะไว้ครับพอเราเตะเข้าห่วงปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีเสียงแกรกเราจะได้ยินเลยนะมันจะดังแกรกหลังจากได้ยินเสียงนี้ให้เราลองวิ่งย้อนกลับไปที่ร้านขายปืนครับร้านขายปืนมันจะอยู่ตรงจุดเซฟเมื่อกี้แหละแต่เราจะต้องออกทางประตูนี้แทนแล้วเราวิ่งย้อนกลับไปมันจะมีตุ๊กตาหล่นลงมาตัวหนึ่งไอ้ตุ๊กตาเนี่ยถ้าเราสำรวจครับมันจะเขียนว่า just ignore A หมายความว่าไม่ต้องสนใจตัว A ในชุดพัซเซิลมันจะมี G U C และ A ดังนั้นถ้าไม่ต้องสนใจตัว A คือตัว A เป็นตัวหลอกไม่ต้องเอามาใช้ในการแก้พัซเซิลนั่นเองครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการช่วยให้ทุกคนสามารถปลดล็อก Final Puzzle นะครับแล้วก็ปลดล็อก Achievement ตามที่ต้องการได้ถ้าชอบคลิปลุงไม่ยากเลยครับกดติดตามช่องลุงไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงมีแรงทำคลิปต่อไว้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Uncle Gag ลุงกักล่าผีวันนี้ลุงขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย